สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหารพลังงานทหารพลังการทัพไทย Energy 90.5การศึกษาคุณภาพระดับโลกรอคุณอยู่ที่นี่ในประเทศที่สงบสุขที่สุดแห่งหนึ่งในโลกบรรยากาศธรรมชาติงดงามดั่งความฝันกับประเทศนิวซีแลนด์พร้อมแล้วที่จะเปิดรับนักเรียนนักศึกษาและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกอีกครั้งสนใจวางแผนการศึกษาต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์ในทุกระดับชั้นทั้งภาษามัธยมมหาวิทยาลัยหรือเดินทางท่องเที่ยวชมธรรมชาติที่บริสุทธิ์สนใจติดต่อ Happy Owl Education แนะนำข้อมูลโดยพี่ไก่อูศิษย์เก่าและผู้เชี่ยวชาญการเรียนต่อประเทศนิวซีแลนด์มากกว่า15 ปีโทร 0616359597 0616359597ยกระดับเครื่องยนต์ของคุณด้วยเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ผลิตจากน้ำมันหล่อลื่นสังเคราะห์คุณภาพสูงผนวกกับน้ำมันแร่พาราฟีนิกชนิดพิเศษที่ได้มาตรฐาน API CK4 ในการปกป้องเครื่องยนต์ตั้งแต่เริ่มสตาร์ทลดการสึกหรอตอบสนองทุกความแรงประหยัดเชื้อเพลิงลื่นไหลทุกการขับขี่เหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซลคอมมอนเรลของรถกระบะและ SUV ทุกรุ่นทุกค่ายให้เครื่องยนต์ของคุณสะอาดเหมือนใหม่ไว้ใจเวลลอยนิวตรอนซูเปอร์คอมมอนเรลกระป๋องสีทองเวลลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลายอยากจะตาร์ทหรืออยากจะจึ้งต้องฟังรายการรั้วรอบคอบคิดกับเดอะจุวิชยุทธทุกวันเสาร์บ่าย 3 โมงถึง 5 โมงเย็นทาง 90.5 FM Energy Radioมิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริงสนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องเวลลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลายรายการพอกล้าธุรกิจโดยลัคนาสุริยง11:08 นาทีเลขดีนะคะต้อนรับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาที่รายการพอกล้าธุรกิจนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะพบกันทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะคะ11 โมงถึงเที่ยงโดยประมาณ11 โมงถึงเที่ยงโดยประมาณนะคะในหลากหลายช่องทางที่จะติดตามรายการกันได้นะคะเดี๋ยวก่อนที่จะไปคุยกับแขกรับเชิญของดิฉันวันนี้ไม่ได้มาพูดคุยกันระยะหนึ่งแต่ถ้าหากว่าใครที่เป็นแฟนคลับประจำอย่างคุณกิตเนี่ยนะคะแน่นอนจะต้องจำเขาคนนี้ได้ก่อนที่จะไปแนะนำก่อนที่จะไปทักทายกับแขกรับเชิญของดิฉันซึ่งในอนาคตข้างหน้าอาจจะมาร่วมงานกันบ่อยขึ้นหรือว่าถ้าหากว่าดิฉันเกิดมีปัญหาฉุกเฉินอะไรขึ้นมาก็อาจจะลองขยับดูหน่อยนะคะว่าเขาจะมาแทนที่ดิฉันได้ในบางวันหรือเปล่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นแนะนำช่องทางในการรับฟังรับชมรายการของเรากันก่อนนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะเราเปิดคลินิกกันเพื่อที่จะพอกล้าธุรกิจทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ 11 โมงถึงเที่ยงตรงนี้นะคะก็หลากหลายแพลตฟอร์มหลากหลายช่องทางที่จะสามารถเข้ามาพูดคุยแนะนำทักทายกันได้แล้วก็ติดตามกันได้นะคะออนไลน์เรียนเชิญที่เว็บไซต์ www.smartbomb.co.th นะคะช่องทางนี้สามารถรับฟังรายการสดๆพร้อมกันรับฟังรายการย้อนหลังแล้วก็ดาวน์โหลดเนื้อหาของรายการเก็บเอาไว้รับฟังในภายหลังได้ด้วยนะคะช่องทางถัดมาผ่านทางโซเชียลมีเดียก็มี2ช่องทางนะคะก็คือที่ Facebook Live กับ YouTube Live ในชื่อเดียวกันเลยมิติข่าว 90.5 นะคะ MITIKHAO 90.5 หรือว่า 90.5 นะคะ MITIKHAO 90.5 หรือ 90.5 นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะคะนี่คือไลฟ์นะทั้ง Facebook Live แล้วก็ YouTube Live นะคะส่วนถ้าหากว่าจะติดตามเทปบันทึกรายการทาง YouTube Channel ของดิฉันเองก็มีด้วยชื่อช่องสุขกายสบายใจเป็นภาษาไทยนะคะสุขกายวรรคสบายใจเป็นภาษาไทยนะคะก็จะสามารถรับชมเป็นเทปรายการได้นะคะทุกๆรายการเลย3รายการที่ดิฉันดำเนินรายการอยู่ที่มิติข่าว 90.5 Smart Energy แห่งนี้นะคะก็รบกวนเข้าไปกดไลค์
หรือว่ากดแชร์ได้เช่นเดียวกันนะคะอีกหนึ่งช่องทางผ่านทางแอปพลิเคชัน Smart Bomb Radio หน้าจอโทรศัพท์มือถือติดตั้งไว้เลยนะคะ Smart Bomb Radio ค้นหาเป็นภาษาอังกฤษตรงตัวเจอแล้วติดตั้งไว้ที่หน้าจอมือถือคุณผู้ชมได้เลยนะคะได้ทั้ง Android และก็ iOS นะคะแล้วก็ช่องทางหลักลืมไปเลยวิทยุนะคะมิติข่าว 90.5 มิติข่าว 90.5 FM นะคะคุณผู้ชมก็สามารถที่จะติดตามรับฟังกันได้แล้วก็ช่องทางติดต่อตามที่บอกไว้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะแขกรับเชิญของเรารอพักหนึ่งแล้วตั้งแต่เริ่มต้นรายการนะคะไปแนะนำแล้วก็ทักทายกับเขาเลยนะคะจะได้ไม่ต้องรอกันนานและเห็นบอกว่าคือถ้าปล่อยให้เขาทำรายการเนี่ยแค่50นาทีตรงนี้อาจจะไม่พอ2ชั่วโมงอาจจะไม่พอด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันจะพักร่างนิดหนึ่งนะคะคุยน้อยๆหน่อยคุณกิตตินัย ชัยนุรัตน์นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีคุณลัคนาแล้วก็สวัสดีแฟนๆรายการนะครับมิติข่าว 90.5 ด้วยครับทักทายบอกจ้ะครับ ทักทายไม่ได้เจอกันนานนะครับเป็นปีเลยเนาะเอาจริงเหรอถึงปีแล้วเหรอคะแต่อย่างน้อยๆคือข้ามปีเนาะใช่แน่นอน ก็เป็นการพูดแซวกันเล่นๆนะครับก็ทักทายกันนะครับข้ามปีกันมาไม่ได้เจอกันนะครับตั้งแต่ปี 2565 มาปีนี้แล้วครับ 2566 แต่ถึงยังไงครับก็ไวมากปีนึงมันไวจริงๆตอนนี้เข้ามาช่วงแบบแต่ปลายเดือนมกราและเดือนแรกของปีนะครับก็ต้องกล่าวทักทายสวัสดีปีใหม่นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานแล้วก็กล่าวทักทายสวัสดีปีใหม่คุณลัคนารวมถึงเป็นแฟนรายการมิติข่าว 90.5 ด้วยนะครับยังคิดถึงกันอยู่หรือเปล่าแล้วก็กล่าวสวัสดีปีใหม่นะครับเป็นภาษาจีนด้วยนะครับจินเหนียนควายเลอร์นะครับแล้วก็ควายเลอร์นะครับสวัสดีปีใหม่เป็นภาษาจีนนะครับก็แน่นอนว่าพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนก็ต่างมีความสุขกันทั่วหน้านะครับรวมถึงผมด้วยคุณลัคนานะครับก็ถือว่าเราก็ยังคงมีเชื้อสายจีนอยู่บ้างแต่ว่าก็ไม่ได้หลายปีแล้วครับคุณลัคนาที่ไม่ได้เขาเรียกว่ามีประเพณีหรือว่าทำกิจกรรมของพี่น้องชาวจีนเหมือนพี่น้องคนจีนตั้งแต่ก่อนหลายปีแล้วครับหลายปีมากเพราะว่าหลังจากที่บรรพบุรุษของเราก็สูญสิ้นเสียไปเกือบหมดแล้วก็มาเจนใหม่ๆมารุ่นหลังๆก็พูดง่ายว่าไม่ได้ถือปฏิบัติอีกเลยก็คือการไหว้เจ้าคือที่บ้านเนี่ยต้องบอกว่ามีเชื้อสายจีนนะครับเดี๋ยวกำลังจะถามเลยว่าคุณมีเชื้อสายจีนใช่ไหมมีเชื้อสายจีนครับก็อาจจะเป็นลูกเซี่ยวก็คือเขาเรียกว่าพ่อของแม่ของแม่เดี๋ยวตกลงฝ่ายพ่อฝ่ายคุณพ่อหรือว่าฝ่ายคุณแม่พ่อของแม่ผมเนี่ยเป็นคนจีนพ่อของแม่ก็คือเป็นคุณทวดของคุณตาหรือคุณตาคุณยายสิพ่อของยายก็คือเท่ากับว่าคุณทวดของเราฝั่งคุณแม่ถูกปะล่ะเป็นพ่อของแม่อ้าวอย่างนี้ดีกว่า พ่อของยายก็คุณทวดก็คุณทวดไงคือเป็นคนจีนก็เราจะเรียกว่าอากงเป็นอากงหรืออากงนั่นเองใช่ครับก็เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่าที่บ้านผมเนี่ยนะก็คือที่จังหวัดประจวบนะบ้านแม่นะที่จังหวัดประจวบเนี่ยเขาก็มีก็คือในช่วงของเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเราก็จะไหว้เจ้ากันเป็นประจำทุกปีแต่ทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่หนึ่งกงเสียนะครับปู่ตากับยายเสียไปก็คือพ่อของแม่ผมเนี่ยพอถึงผมเนี่ยเป็นลูกคนโตนะครับเป็นลูกของแม่ก็คือแม่เนี่ยเป็นคนโตพอหลังจากที่ยายกับตาเนี่ยเสียไปแล้วก็คือตั้งแต่นั้นมาก็คือไม่ได้มีการไหว้เจ้าอีกเลยเพราะว่ารุ่นหลังๆก็คือไม่ได้ถือปฏิบัติกันอีกเลยหลายๆบ้านเป็นแบบนี้นะหลายๆบ้านที่ไม่ใช่แบบโอ้ยังคงความเป็นจีนอะไรเงี้ยนะคะก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนี้ก็คือรุ่นส่วนใหญ่จะมาจบที่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายหรือคุณพ่อคุณแม่เราเพราะว่าพอรุ่นเราปุ๊บเนี่ยเราจะเป็นรุ่นที่ทำงานนอกบ้านไงทำงานนอกบ้านแล้วพอทำงานนอกบ้านเราก็จะไม่ค่อยมีเวลากันหรือบางบ้านเอาง่ายแบบนี้เลยนะคือถ้าไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์ไม่เป็นไรไหว้เจ้าบอกเจ้าว่า
เดี๋ยวขออนุญาตขอเป็นวันหยุดหรือเสาร์อาทิตย์ค่อยมาไหว้นะเพราะว่าขอไปทำงานก่อนเลยแบบเนี้ยเพราะไม่เช่นนั้นการไหว้เนี่ยบางทีเสียเวลาเป็นวันใช่ใช่เพราะว่าเราจะต้องตื่นตั้งแต่เช้านะครับเราก็จะได้ยินเสียงคือความทรงจำของเราเนี่ยเราก็คือเราจะมีความประทับใจมากเราจะได้ยินเสียงคือจำเวลาที่เป๊ะๆไม่ได้นะตั้งแต่เช้ามืดปั๊บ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 มาแล้วก็จะมาไหว้ตอนเช้าอีกทีไหว้เช้าไหว้สายไหว้กลางวันไหว้กลางวันแล้วก็ไปไหว้ค่ำเย็นอีกมาเผากระดาษเงินกระดาษทองซึ่งเราจะต้องบอกว่าเราคิดถึงนะเราคิดถึงบรรยากาศถึงบรรยากาศนั้นๆซึ่งเราก็จะมองตัวนี้แม้กระทั่งตัวส่วนตัวผมเองนะเราก็จะมองว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็จะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยคุณนี่ของแท้มากเลยนะไม่ใช่แค่คือตัวเองอาจจะเป็นลูกเสี้ยวแต่ว่าประเพณีที่ทำที่ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีแบบแท้ๆเลยนะเนี่ยไหว้4 รอบเลยนะคือต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงที่คุณยายอยู่ครับคุณยายยังมีชีวิตอยู่นะที่ยังแข็งแรงนะแล้วเราก็ยังคงจำความได้ทุกอย่างเนี่ยก็คือพูดง่ายว่าทำตามประเพณีปฏิบัติมาทุกอย่างเลยแล้วก็มีวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวหมดเลยแล้วก็มีวันของครอบครัวซึ่งช่วงนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่แบบต้องสิบกว่าปีที่แล้วนะแล้วมันจะเป็นช่วงที่แบบเรามีความสุขเพราะเราเป็นเด็กแล้วก็คือก็ไม่ได้เป็นเด็กมากสนุกใช่เพราะว่ากินอิ่มนอนหลับเป็นการรวมญาติจากทุกสารทิศมาก็จะมาแต่ว่ามาช่วงหลังๆก็คือหลังจากที่คุณยายคุณตาเสียไปแล้วเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนวิถีแล้วก็คือมาเป็นในช่วงของปีใหม่แทนก็คือช่วงของวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งเมื่อปีนี้ก็เช่นเดียวกันครับก็คือผมก็ได้มีโอกาสได้กลับไปนะครับเพื่อที่จะไปไหว้บรรพบุรุษเช่นเดียวกันแต่คุณลัคนาเชื่อไหมว่าสิ่งที่ผมชื่นชอบมากที่สุดในช่วงของเทศกาลตรุษจีนเวลาที่คุณยายเขาไหว้เจ้าเนี่ยคืออะไรค่ะอะไรคะผมชอบรับประทานบะหมี่มากที่สุดดิฉันคิดว่าชอบอั่งเปาคิดอยู่ในใจผมชอบบะหมี่มากที่สุดเชื่อไหมว่ารอบนี้ที่กลับไปนะครับไปไหว้บรรพบุรุษเนี่ยอาหารที่เลี้ยงพระนะครับก็คือเป็นโต๊ะจีนมีทั้งโต๊ะจีนและโต๊ะไทยคือหมายถึงว่าอาหารทั้งจีนแล้วก็ไทยเนี่ยคือรวมอยู่ในโต๊ะจีนนั้นเป็นโต๊ะกลมๆเลยคือเลี้ยงพระมีทั้งขาหมูทั้งก็คือทุกอย่างเลยในเรื่องของโต๊ะจีนทั้งหมดเลยแต่เชื่อไหมคุณลัคนากับข้าวเนี่ยเป็น10 กว่าอย่างนะผมไม่ทานเลยนะผมไปทานแต่บะหมี่ทั้งหมด3 ชามเชื่อไหมบะหมี่ที่ประจวบคีรีขันธ์อร่อยมากๆแต่ไม่รู้ว่าก็คือมันเป็นบะหมี่ประเภทไหนนะแต่ว่ามันเป็นบะหมี่แบบที่มันไม่มีเหมือนที่ผมเคยทานทั่วไปไม่ว่าจะเป็นภาคใต้หรือเป็นภาคกลางเป็นบะหมี่ผัดนี่แหละเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเล็กๆเหลืองๆเขาเรียกว่าหมี่ซัวป่ะถ้าที่บ้านดิฉันเขาจะเรียกว่าหมี่ซัวก็คือเป็นบะหมี่เส้นเหลืองๆที่เส้นโตๆนิดนึงแล้วเขาจะมาผัดในช่วงเทศกาลตรุษจีนกับศาสตร์จีนอันนี้เป็นเส้นเล็กๆนะเป็นเส้นกลมเล็กๆนะแล้วสีเขาจะซีดๆนะสีเขาจะไม่เหลืองเข้มคือบะหมี่ที่นั่นถ้าผมได้มีโอกาสผมต้องไปหาซื้อไปสืบไปหาจนได้แต่คือต้องบอกยอมรับว่าไปทานที่ไหนมันก็ไม่ได้อร่อยหรือว่าไม่ได้อร่อยฝีมือของคุณยายหรือเปล่าหรือว่าเรานั่นน่ะสิดิฉันว่ามันคือฝีมือที่เราได้ทานตอนเด็กๆไม่ว่าจะเป็นฝีมือของรุ่นคุณย่าคุณยายหรือว่าฝีมือของรุ่นแม่เราดิฉันว่ามันติดตรงรสชาติมากกว่าแต่อร่อยจริงๆเพราะว่าเวลาเราโตขึ้นสังเกตจากตัวดิฉันเองอาหารบางอย่างที่เราทานที่บ้านตอนเด็กๆเราจะรู้สึกว่าเบื่อจังเลยเมื่อไหร่จะมีเมนูอื่นๆมีเมนูแปลกๆอยากทานฝีมือคนอื่นบ้างแต่พอเราออกจากบ้านมายิ่งอายุเพิ่มมากขึ้นเราจะโหยหาความที่เราเคยสัมผัสในตอนเด็กๆโหยหาอาหารขนมที่แม่เราทำที่เรารู้สึกว่าตอนเด็กๆเบื่อมากๆเลยแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าโหยหาอยากให้แม่กลับมาทำให้เราทานเป็นไหมก็เป็นความล้ำลึกถึงนะเพราะว่ามันคือสมัยอดีตเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีความสุขหมดแล้วก็ในปัจจุบันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงและมันรวดเร็วมากนะไม่ว่าจะเป็นวิถีชีวิตการเป็นอยู่เนี่ยการที่จะพึ่งพาอาศัยกันบ้านนู้นมีอันนี้ไปให้กันบ้านนี้ก็มีอันนี้มาแลกกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้ในระยะเวลาแค่20 กว่าปีเนี่ยมันเปลี่ยนไปเยอะมากแม้กระทั่งค่าเงินเนาะทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเยอะจริงๆก็อารัมพบทไปเยอะนะก็อวยพรแล้วกันเนาะอวยพรสำหรับสวัสดีปีใหม่นะครับแล้วก็ซินเจียนยู่อีซินนี่หัวใช้นะครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะคุณลัคนา
แล้วก็รวมไปถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระสงฆ์นิกรชาวไทยที่วันนี้ปีนี้นะครับสำหรับเทศกาลตรุษจีนของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนกรมสมเด็จพระเทพพระคณิษฐาธิราชเจ้านะครับกรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาได้พระราชทานพรนะครับให้กับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนด้วยก็ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างมากพระองค์ท่านได้ตรัสว่านะครับมีความสุขปลอดภัยและมีความสุขปลอดภัยร่างกายและจิตใจแข็งแรงสมความปรารถนาทุกประการแล้วก็ปิดท้ายด้วยสวัสดีปีใหม่เป็นภาษาจีนเนาะซินเหนียนควายเลยซินเหนียนควายเลยนะคะก็จะเป็นสวัสดีปีใหม่ขอให้ปลอดภัยประมาณนั้นนั่นเองนะคะนะครับก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของเราเนาะเวลาเราฟังแล้วเราจะน้ำตาซึมแล้วก็น้ำตาไหลก็ขอให้พระองค์ท่านมีพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับค่ะค่ะก็เป็นวันก่อนที่เขาเปิดบนเวทีที่มีการเปิดงานตรุษจีนเยาวราชอย่างเป็นทางการนะคะงานตรุษจีนเยาวราชเขามี2วันเนาะก็คือวันที่22กับ23ที่ผ่านมาก็คือเขาเริ่มต้นงานกันในวันเที่ยวของเทศกาลตรุษจีนมีการอัญเชิญพรพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาไว้บนเวทีนั่นเองนะคะซึ่งถ้าหากว่าเรายังจำกันได้เมื่อหลายปีก่อนช่วงที่มีสถานการณ์โควิด -19 กรมสมเด็จพระเทพนะคะในขณะนั้นซึ่งทรงมีพระราชอิสริยาภรณ์เป็นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเนี่ยก็ได้เสด็จเป็นองค์ประธานในการเปิดงานตรุษจีนเยาวราชมาหลายปีต่อเนื่องนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแล้วก็ยังความปรับปลื้มมาให้แก่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนและพี่น้องคนไทยทุกๆคนด้วยนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่งานตรุษจีนปีนี้ก็ยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันเห็นคุณกิตตินัยบอกว่าช่วงนี้อยู่แถวนี้แหละแล้วก็เมื่อคืนก็ไปตรุษจีนเยาวราชมาแต่ก่อนที่จะเล่าถึงตรงนี้ธรรมเนียมปฏิบัติของรายการดิฉันจะต้องเริ่มต้นด้วยพยากรณ์อากาศวันนี้ยังไม่ได้ไปไหนเลยจะหมดครึ่งแรกของรายการแล้วแต่นี่คุณกิตตินัยเดี๋ยวผมขอทักทายนี่กำลังจะบอกอยู่ว่าคุณแชร์รายการหรือยังและคุณทักทายไปยังแฟนคลับคุณหรือยังเดี๋ยวขอทักทายก่อนนะสวัสดีคุณกิตนะครับสวัสดีคุณกิตแซวมาบอกมานะครับว่าผมไม่ชอบผมจะมีขัดแย้งเนี่ยจะเริ่มขัดแย้งกับคุณกิตแล้วเพราะคุณกิตเนี่ยชอบเป็นแฟนคลับกันหรือว่าเป็นผู้จัดกันสวัสดีคุณกิตนะครับไม่ได้เจอกันนานนะครับผมไม่ใช่เชื้อสายจีนแต่ผมชอบกินขนมเทียนครับขนมเทียนคุณป๊อปอันนี้ไม่ใช่คุณกิตอันนี้คุณป๊อปอันนี้คนละคนคุณป๊อปบางฝ้ายคุณป๊อปบางฝ้ายแหมมันขึ้นช้าไปหน่อยนะครับเพราะว่าคุณป๊อปบางฝ้ายบอกว่าผมไม่ใช่เชื้อสายจีนแต่ชอบกินขนมเทียนครับชอบเหมือนกันค่ะคุณป๊อปชอบเหมือนผมแต่ว่าผมไม่ชอบอยู่อย่างหนึ่งขนมเข่งขนมเข่งทำไมผมถึงไม่ชอบเพราะมันไม่มีไส้มันไม่มีไส้เห็นไหมใครถูกแต่ขนมเทียนรุ่นใหม่ที่เขาทำขายกันนะเขาแอบใส่ไส้เค็มไว้นะใส่ไส้เหมือนขนมเทียนอยู่นะแต่ผมถามหน่อยว่าความชอบของเราเนี่ยมันและขนมเทียนกับขนมเข่งเนี่ยมันแตกต่างกันตรงไหนมันแตกต่างแค่ตรงไส้ทั้งที่มันเป็นเนื้อแป้งเดียวกันนะเดี๋ยวคุณกิตตินัยดิฉันขออนุญาตอ่านคำถามนี้เพราะคิดว่าดิฉันอ่านแล้วอาจจะได้ใจกว่าคุณอ่านนะที่คุยกันแล้วก็แนะนำบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีเขาคนนั้นมาคุยกันแล้วก็ยังไม่ได้เปิดหน้านะคุณกิตเขียนมาเลยกิตทนายมั่งเมื่อกี้ก็ฟังกิตทนายมั่งเมื่อกี้ก็ฟังนายกหญิงภัตตาคารไทยมาเล่าความจีนแดงทุกธุรกิจจีนไทยเดิมโอ้โหคลื่นไหนเนี่ยไวมากเพราะว่าดิฉันว่าจะเรียนเชิญพี่เหมียวซึ่งเป็นประธานไม่ใช่นายกสมาคมภัตตาคารไทยมาคุยกันเหมือนกันนะคะเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจร้านอาหารต่างๆว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงแล้วพอมีข่าวว่านักลงทุนนักธุรกิจในจีนเข้ามาฮุบกิจการในบ้านเราแยะเลยจะเป็นยังไงน่ากลัวขนาดไหนนี่มีที่อื่นคว้าพี่เหมียวไปคุยแล้วใช่ไหมคะต่อมาเชิญค่ะคุณกิตตินัยทักทายต่อเพราะว่าคุณกิตเขายังไม่จบไม่เป็นไรก็ทักทายคุณกิตนะเมื่อกี้สักครู่พลาดไปแล้วก็ไปทักทายคุณป๊อบนะครับแล้วก็อ่านคอมเมนต์ของป๊อบแต่ว่าก็โอเคก็ถือว่าไม่ได้เจอกันนานนะครับก็ฝังเนื้อฝังตัวเหมือนเดิมนะครับคุณกิตมาบอกเพิ่มบอกว่าไม่กี่วันดาวหางตีที่มาวันที่1จะมาให้เห็นครั้งสุดท้ายมงโตจรอะไรนะครับ5 ปืนปีมาหนหนึ่งมั้ง
ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คุณกิตก็พูดถึงเรื่องของควันพิษจากธูปจากเทียนอะไรประมาณนั้นจริงๆแล้วมันมีควันพิษจริงๆนะคะแล้วก็บอกว่าเอ่อก่อสารพิษมะเร็งหูหนวกหมูไก่เป็ดต้องพลีชีพอะไรอย่างเงี้ยให้แก่เทพเจ้านู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะเขามีความสุขดีนะคุณลัคนานะเวลาคุณกิตเขาเข้ามาแซวๆแต่ละ ใช่ใช่แล้วดิฉันก็จะแอบงงๆว่าคุณกิตสื่อสารอะไร เขียนอะไรประมาณนี้ขออภัยจริงๆนะคะคุณกิตแต่ถ้าจะพูดถึงควันธูปเนี่ยมีปัญหาจริงๆแล้วก็มีอาจารย์หมอหลายๆท่านนะคะก็รณรงค์เรื่องของควันธูปมาแล้วเป็น10 ปีแต่เรายังไม่ค่อยให้ความสนใจให้ความสำคัญกันแต่พอมีเรื่องของ PM 2.5 มาปุ๊บหลายๆคนเลยหันกลับมาแล้วเผอิญว่าอยู่ในยุคอย่างเจนของดิฉันเนี่ยไม่ใหม่เท่าคุณกิตนัยแต่ว่าเจนของดิฉันเริ่มจะกลับมาคิดแล้วว่าควันธูปมันก่อสารมะเร็งจริงๆใช่ไหมแล้วก็เห็นเพื่อนๆถามกันดิฉันก็เลยบอกว่ามันมากแล้วมันแย่กว่า PM 2.5 อีกเพราะ PM เนี่ยมันไม่ได้มาถาโถมแบบตูมตามนะคุณกิตนัยแต่ว่าควันธูปมันจะมาแบบอบอวลอยู่ในห้องอยู่ในบ้านเราอยู่ในจุดที่ไหว้เจ้าหรือเราไปตามวัดเวลาที่มีงานขาวดำมีงานเศร้าโศกอะไรประมาณนั้นแล้วดิฉันเป็นคนที่แพ้ควันต่างๆโดยเฉพาะควันธูปอย่างรุนแรงดิฉันเจอแล้วน้ำหูน้ำตาไหลแล้วหายใจไม่ออกแล้วมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ย 3-4 วันนะคะควันธูปมีปัญหาจริงๆก็ต้องพูดกันเยอะๆนะครับเพราะว่าคือไม่ว่าเราจะหยิบอะไรขึ้นมาพูดเนี่ยก็มันก็จะได้เขาเรียกว่ามันจะมีการพัฒนาก็เราจะเห็นได้ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือมีการพัฒนาไปในเรื่องของระบบไฟฟ้านะแต่ว่ามันก็จะมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียมีธูปมีเทียนมาเมื่อก่อนนี่เราต้องมาจุดกับไฟทีนี้ก็มีการพัฒนามาก็คือไฟฟ้าแต่ถามว่าข้อเสียมันอยู่ตรงไหนก็คือไฟฟ้ามันก็อาจจะมีการลัดวงจรได้หรือว่าใช้เวลานานๆไปเนี่ยไฟมันอาจจะเสื่อมสภาพแล้วก็ทำให้เกิดแบบอัคคีภัยขึ้นมาได้แต่ต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบไปใช่ทุกอย่างหรอกนะนักวิชาการก็ออกมาก็ต้องออกมาเตือนภัยแต่ทีนี้สำคัญที่สุดก็คือเราเองเนี่ยเราก็ต้องรู้จักที่จะป้องกันตัวเองแต่ปีนี้คุณลัคนาต้องบอกว่าแหมนะชื่นชมเราไม่ได้ยินข่าวนะที่จะต้องบอกว่าตรงนู้นไฟไหม้จากไฟไหม้จุดจีนไม่ใช่ไหม้กว่าจะควันธูปไม่จากการจุดธูปจุดเทียนไหว้เจ้าแล้วไม่ได้ดับก็ภาวนานะขออย่าให้เกิดแล้วกันเพราะว่ามันยังอยู่ในช่วงของกลิ่นไอของเทศกาลตรุษจีนอยู่นะถึงแม้ว่าเทศกาลตรุษจีนของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยมันจะหมดแล้วนะแต่ว่าอย่าลืมว่าเรื่องของการท่องเที่ยวแต่ละที่โดยเฉพาะพื้นที่เยาวราชเดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะว่ามันยังคงอยู่มันยังมีอยู่เรื่องของเทศกาลคนที่มันแออัดเนี่ยก็คือสภาพเมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปเห็นด้วยกับตาเองเลยส่วนหนึ่งก็ชื่นชมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันในเบรกที่2มาพูดกันครับว่ามันมีอะไรที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วก็บกพร่องบ้างนะคุณลัคนาค่ะใช่ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะคะเมื่อสักครู่ที่เอ่ยถึงนายกสมาคมภัตตาคารไทยนะคะที่เอ่ยชื่อว่าพี่เหมียวก็คือคุณธนิวรรณกุลมงคลนะคะเดี๋ยวมีโอกาสจะกลับมาแล้วก็ลองพูดคุยสอบถามจากพี่เหมียวธนิวรรณกุลมงคลดูนะคะว่าสถานการณ์เป็นยังไงบ้างมาดูเรื่องของพยากรณ์อากาศหน่อยคุณเอสไม่ได้อยู่ใต้แต่ว่าตอนนี้ใต้จะเจอเรื่องของฝนตกหนักเรื่องของคลื่นลมแรงๆได้นะคะคือพยายามกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเขาจะเตือนล่วงหน้าไว้หลายวันแต่ว่าณวันนี้จริงๆแล้วภาคใต้ฝนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ว่าจะเป็นการเตือนล่วงหน้านะคะเผอิญว่าเดี๋ยวบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากจีนจะมาเสริมปกคลุมไทยตอนบนกันอีกระลอกหนึ่งไม่ใช่แค่เสริมแค่ส่งผลต่อสภาพอากาศไทยตอนบนให้อุณหภูมิต่ำลงนะคะแต่ว่ามันจะไปส่งเสริมให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้มีกำลังค่อนข้างแรงก็เลยทำให้ภาคใต้จะมีฝนตกหนักได้บางแห่งคลื่นลมอ่าวไทยก็จะมีกำลังค่อนข้างแรงนะคะคลื่นสูง 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นจะสูงมากกว่า3เมตรอันนี้เฉพาะช่วงวันที่24-26 มกราคมนะคะส่วนตั้งแต่27-30 มกราคมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงทวีกำลังแรงขึ้นอีกนะคะเพราะเจ้ามวลอากาศเย็นกำลังแรงอีกระลอกหนึ่งจากจีน
จะมาที่ไทยตอนบนอีกนะคะก็เลยทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งคลื่นลมอ่าวไทยมีกำลังแรงคลื่นสูง 2-4 เมตรนะคะบริเวณที่มีฝนยิ่งสูงมากกว่า4 เมตรด้วยซ้ำไปนี่คือประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องฝนตกหนักบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยเป็นฉบับที่11นะคะยืดระยะเวลาจากเดิมเนี่ยจะหมดวันที่25 มกราคมนี้แต่เผอิญว่ามีความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังแรงจากจีนมาเสริมเพราะฉะนั้นประกาศเตือนอันนี้ค่ะจะยาวต่อไปเนื่องๆโดยจะมีผลกระทบจนถึงวันที่30 มกราคมเลยนะคะเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวใต้ที่อยู่พื้นที่ภาคใต้ต้องระวังกันอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นคุณกิตนัยมีอะไรเสริมไหมเพราะในฐานะที่ก็อยู่ภาคใต้มานานแล้วก็เป็นคนใต้ด้วยเนาะที่ผมสงสารผมต้องบอกว่าสงสารพี่น้องชาวใต้นะครับโดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรนะครับชาวสวนยางพาราหลายเดือนแล้วครับคุณลัคนานะครับ 3-4 เดือนแล้วที่เขาไม่ได้กรีดยางไม่ได้ตัดยางเลยนะครับก็ตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ของโรคโควิดมาภาคอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชีวิตวิถีอื่นๆเนี่ยเขาอาจจะฟื้นตัวนะภาคการค้าการขายภาคเศรษฐกิจภาคการท่องเที่ยวทุกสิ่งทุกอย่างแต่ภาคการเกษตรครับพี่น้องชาวใต้เขายังไม่ฟื้นตัวตรงเนี้ยเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับอะไรครับมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศพี่น้องชาวใต้เนี่ยคือชาวสวนยางพาราเนี่ยต้องอิงอยู่กับสภาพอากาศเมื่อไหร่ก็ตามที่ฝนตกเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะทำอาหารกินได้เลยและอย่าลืมนะครับว่าพื้นที่ภาคใต้เนี่ยสภาพอากาศที่นู่นคุณลัคนารู้ไหมว่าสภาพอากาศเขาเป็นยังไงก็ชื้นไงชื้นแล้วก็มีฝนตกมีกี่ฤดูฝน8แดด4เดี๋ยวนี้2ฤดูเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ฝน8แล้วครับฝนไป9แล้วเอาอะไรมาวัดเนี่ยเพราะเอาอะไรมาวัดเพราะว่าเอาชีวิตเอาวิถีชีวิตจริงที่อยู่นะครับมาวัดเพราะว่าฝนเดี๋ยวนี้มันตกแล้วก็รอบนี้นะครับเป็นรอบที่ยาวจริงๆต้องบอกว่าตั้งแต่ช่วงนู่นเลยช่วงพายุมาตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่4 เดือนเต็มๆแล้วครับที่ว่าพี่น้องเกษตรกรไม่ได้ทำมาหากินกันก็คงต้องนะอาจจะต้องมันเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้หรอกเราต้องปรับวิถีชีวิตปรับตัวไปตามสภาพอากาศแต่ว่าก็คงที่จะต้องฝากดังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนาะไม่ว่าจะเป็นภาครัฐอาจจะต้องหาวิธีปรับเปลี่ยนหรือว่าจะทำยังไงก็ตามนะครับให้มันอยู่คู่กับชีวิตปัจจุบันให้ได้นะครับค่ะเดี๋ยวดิฉันจะอ่านพยากรณ์อากาศวันนี้นะคะคุณกิตนัยไปดูแฟนคลับของคุณหน่อยคุณกิตแหมคุยกันภาษาผู้ชายจังเลยนะคะพูดถึงเรื่องของผู้หญิงอะไรคุณไปแอบอ่านก่อนนะ ดิฉันอ่านแล้วรู้สึกหมั่นไส้เล็กๆมาที่สภาพอากาศวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงระลอกใหม่จากจีนนะคะกำลังจะแผ่ปกคลุมมาสู่ภาคอีสานในวันนี้ช่วงกลางวันของวันนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะไทยตอนบนในช่วงกลางวันของวันนี้นะคะซึ่งก็จะทำให้ภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกมีลมแรงนะคะไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสนะคะอย่างที่บอกและเน้นย้ำกันเสมอว่าเดี๋ยวก็จะอุ่นขึ้นเดี๋ยวก็จะหนาวลงอุ่นขึ้นหนาวลงอะไรประมาณนี้นะคะเริ่มอุ่นๆอากาศเย็นๆก็จะมานะคะไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสนะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องระมัดระวังรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นไว้ต่อเนื่องแล้วก็ระวังอันตรายจากอัคคีภัยหรือว่าไฟไหม้ที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องในสภาพอากาศแห้งแล้วก็ลมแรงๆในระยะนี้ด้วยนะคะส่วนแน่นอนนะคะภาคใต้อ่าวไทยตอนล่างภาคใต้ยังคงมีกำลังแรงอยู่นะคะภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะคลื่นสูงอยู่ที่ 2-3 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า3 เมตรนะคะวันนี้สภาพอากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะคะภาคเหนืออากาศเย็นถึงหนาวมีหมอกในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศานะคะพื้นราบต่ำสุด 11-14 องศาเท่านั้นเองยอดดอยยังคงมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดมีน้ำค้างแข็งบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 2-10 องศานะคะส่วนภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวกับลมแรง
อุณหภูมิจะลดลงมาได้ 3-5 องศาพื้นราบต่ำสุดในภาคอีสานต่ำสุดเนี่ย8 องศาเองคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไม่ต้องไปยอดดอยยอดภูยอดเขาที่ไหนเลยเพราะว่าพื้นราบภาคอีสานต่ำสุด8 องศาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น8-14 องศานะคะในพื้นราบนะคะแล้วก็ยอดภูอากาศหนาวถึงหนาวจัดเลยอุณหภูมิต่ำสุด6-13 องศานะคะส่วนภาคกลางกับภาคตะวันออกนะคะมีอากาศเย็นแล้วก็มีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงมาได้ 2-4 องศานะคะกรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศเย็นลมแรงอุณหภูมิจะลดลงมาน้อยกว่าภาคอื่นหน่อยนะคะ 1-3 องศาเท่านั้นเองส่วนภาคใต้ค่ะภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็คือฝั่งอ่าวไทยตอนบนของภาคอากาศเย็นตอนเช้าตอนล่างของภาคมีฝนอยู่ที่ 30% ของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักได้บางแห่งด้วยนะคะส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะก็คือฝั่งอันดามันมีฝนอยู่ที่ 20% ของพื้นที่วัน2 วันนี้ฝนยังไม่ค่อยแยะแต่หลังจากนี้จะเริ่มแยะขึ้นนะคะคุณกิตนัยสัมผัสได้ถึงอากาศที่เย็นลงไหมสำหรับอากาศช่วงที่ผมมองว่าช่วงก่อนปีใหม่แล้วก็ช่วงปีใหม่มันจะเย็นมากเย็นนะจะรู้สึกว่าเย็นแต่ว่าช่วง2 วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ผมมีความรู้สึกว่าสภาพสัมผัสที่มันสัมผัสนะรู้สึกว่าเย็นแต่โดยปกติแล้วผมเป็นคนที่ชอบความเย็นอากาศที่หนาวอยู่แล้วนะครับแล้วก็ปีนี้ถึงต้องบอกว่าปีนี้เราโชคดีนะสำหรับคนที่ไม่ชอบอากาศร้อนเนี่ยผมถือว่าผมโชคดีที่ได้มาสัมผัสอากาศเย็นเหมือนกันก็คือปีนี้มันจะเย็นเป็นพิเศษเพราะว่าคือเป็นภาษาที่เราพูดกันเล่นๆเนาะประเทศเพื่อนบ้านไม่ใช่ประเทศเพื่อนบ้านสิประเทศจีนเขาเปิดแอร์ให้เราใช่ดิฉันจะชอบใช้คำนี้อยู่เสมอเลยใช่ผมจะฟังรายการนะครับคุณลัคนาก็จะพูดว่าเพื่อนประเทศจีนก็เปิดแอร์ให้เราก็จะได้สัมผัสอากาศเย็น น่ารักดีนะครับก็ปีนี้เราจะได้สัมผัสอากาศเย็นมากกว่าหลายๆปีก็ถือว่าเป็นความโชคดีในเรื่องของผมก็มองในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวอีกแหละคุณลัคนาเพราะว่าพอเวลาช่วงของปีใหม่ที่เราก็จะเที่ยวในส่วนของทางภาคเหนือจะต้องรอไปสัมผัสกับอากาศเย็นแต่ที่ผ่านมาหลายๆปีเนี่ยมันไม่ได้เย็นเลยนะมันไม่ได้อากาศเย็นแบบจนมีแบบเขาเรียกเหมือยขาบแม่คะนิ้งอะไรต่างๆแต่ปีนี้มันมีเยอะมากมันเย็นมากเกือบทุกวันอ่ะแล้วก็อุณหภูมิเราลดต่ำไปเยอะมากเกือบติดลบนะเกือบแบบคือถือว่าไม่รู้สิหลายคนบางคนที่เขาไม่ชอบเขาผมจะใช้คำว่าโชคดีก็ไม่ได้แต่สำหรับผมมองว่ามันโชคดีนะเพราะว่าสภาพอากาศที่เราไม่ได้เจอแบบนี้มานานหลายปีแล้วสำหรับตัวผมเองเนี่ยผมเคยไปเที่ยวแบบอะไรนะภูกระดึงเนี่ยต้องบอกว่าอุณหภูมิเนี่ยหลักเดียวอ่ะเดียวเนี่ยมันถือว่าโอ้โหมันสุดๆแล้วนะมันถือว่ามันเป็นความสุขสำหรับคนชอบอากาศเย็นแล้วนะแต่ว่าพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เป็น10 กว่าปีแล้วนะเกือบ20 ปีแล้วเนาะก็ไม่ได้สัมผัสแบบนั้นอีกเลยก็ถือว่าเป็นความดีค่ะคุณอาจจะต้องไปที่ใหม่ๆอย่างเช่นดอยอินอะไรอย่างเงี้ยนะคะอินทนนท์ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีเหมยขาบเกือบทุกวันนะช่วงเนี้ยโดยเฉพาะอุณหภูมิยอดหญ้าเนี่ยเย็นมากๆแล้วก็จะมีเหมยขาบก็คือคล้ายๆหิมะเนี่ยนะคะเกาะอยู่ตามยอดหญ้าต่างๆให้สัมผัสกันเยอะเลยสำหรับปีนี้ดิฉันจำคำหนึ่งที่คุณเคยถามตอนที่ท่านอธิบดีกับรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาแถลงข่าวอยู่คุณเคยถามคำหนึ่งนะคะที่เรียกเสียงเฮในที่งานแถลงข่าวเลยว่าจะหนาวเข้ากระดูกไหมจำได้ปะใช่เพราะว่าคือเราต้องบอกว่าเราในฐานะที่เราเป็นสื่อมวลชนเนาะเราก็พยายามที่จะต้องหาคำที่มันจับแบบจับประเด็นแล้วก็ให้มันเป็นประเด็นให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะก็คือพอเราถามคำนี้ไปเพราะว่าไม่รู้สิว่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยถามมั้งแต่ว่าไม่เคยได้ยินแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยประเทศไทยมันคงไม่หนาวขนาดนั้นแต่คำตอบที่ได้จากท่านรองคือหนาวครับหนาวแน่ดิฉันแบบเฮ้ยจริงเหรอตั้งแต่วันนั้นดิฉันก็เลยจับตาเลยว่าประเทศไทยจะหนาวจริงใช่ไหมจะหนาวเข้ากระดูกจริงๆหรือคือคำว่าหนาวเนี่ยเราต้องบอกว่าเหมือนก็เหมือนผมเนี่ยนะคือต้องบอกว่าเราก็ไม่ใช่ว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่นะคือต้องบอกว่าเคยสัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างมานะก็อายุอานามก็ไม่ใช่น้อยๆแล้วนะ40แล้วนะทีนี้ก็คือพูดง่ายว่าแม้กระทั่งนะต้องบอกว่าอดีตที่ผ่านมาที่จังหวัดประจวบเองนะ
ผมก็คือเติบโตที่จังหวัดประจวบนะแล้วก็ค่อยก็เพิ่งไปอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือเป็นบ้านของพ่อนะก็10 กว่าปีแล้วคือทีนี้จากอดีตเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยจังหวัดประจวบเนี่ยคืออย่างที่คุณลัคนาพูดนะว่ายอดหญ้าเนี่ยมันเป็นเหมยขับมันเป็นแบบโอ้โหแบบฟูฟ่องเลยนะขาวน้ำค้างแข็งเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงกับแข็งแต่มันเป็นแบบขาวแบบเป็นโลนเลยนะแล้วก็มียอดโอ้มันเป็นอะไรที่สวยงามมากจากอดีตที่ผ่านมาถามว่าหลังจากนั้นพอเราไปเติบโตแล้วไปอยู่ที่อื่นแล้วเราพอกลับบ้านไปทีไม่เคยเห็นแบบสภาพแบบนั้นอีกเลยมันทำให้เราอยากจะย้อนอดีตแล้วก็นึกถึงแล้วก็ถึงบอกกับคุณพัฒนาบอกแล้วก็บอกกับท่านผู้ชมบอกว่าพอเรายิ่งแก่ตัวไปเราก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าเราอยากจะย้อนอดีตมากยิ่งขึ้นแล้วก็ต้องบอกว่ามันโหยหาความสุขที่เรามองว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันคือความสุขมากๆนะแล้วก็ปัจจุบันนี้ต้องบอกได้เลยว่าผมพยายามตัวผมเองนะผมไม่รู้ว่าใครเป็นไหมผมเรียกร้องตัวผมเองว่าผมอยากเที่ยวในเมืองไทยเนี่ยให้มากที่สุดเพราะต้องบอกว่าเรายังเที่ยวไม่หมดเลยอ่ะประเทศไทยเนี่ยมันยังมีอีกหลายสถานที่ที่ว่าไปแล้วโอ้โหแม้กระทั่งพอเราไปแล้วอุ้ยมีแบบนี้ด้วยเหรอจริงต้องบอกว่าโอ้ยเฮ้ยแต่เราถามว่าคุณลัคนาเชื่อไหมว่าเราไม่กล้าที่จะแสดงออกแบบนี้เรากลัวอายเขาเชื่อไหมเรากลัวอายเขาแต่ว่าเราก็ต้องคิดว่าคนที่มาเที่ยวเขาคิดเหมือนเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะจริงๆยอมรับโดยไม่อายเลยว่าพอไปเที่ยวว่าเฮ้ยบ้านเราไม่น่าเชื่อจริงๆอย่างนี้จริงๆแล้วมันเป็นไม่น่าเชื่อว่าขนาดนี้เลยเหรออะไรเสียดายหลายคนหลายครอบครัวเป็นแบบนี้เพื่อนฝูงดิฉันญาติพี่น้องดิฉันหลายๆคนที่ไม่เที่ยวเมืองไทยชอบไปเที่ยวเมืองนอกบางคนชอบเหลือเกินไปญี่ปุ่นเนี่ยได้สัมผัสนู่นสัมผัสนี่ดีจังเลยหรือญาติชอบไปแต่ต่างประเทศบอกว่าเมืองไทยไม่รู้จะเที่ยวที่ไหนก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนะย้อนกลับมาดูข้อมูลจากเมืองไทยกลับมาเหลียวหน้าแลหลังดูบ้านตัวเองก่อนสถานที่นี้พี่เคยไปไหมสถานที่ตรงนี้หนูเคยไปหรือเปล่าลองไปสัมผัสแล้วจะรู้ว่าเมืองไทยมีที่น่าเที่ยวอีกเยอะแล้วมีสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามัน Amazing ไปถึงแล้วเฮ้ยประเทศไทยมีแบบนี้ด้วยเหรอประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวแบบนี้ด้วยเหรอมีของแบบนี้ด้วยเหรอคุณไม่เคยดูไงดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเที่ยวต่างประเทศเท่าไหร่อาจจะด้วยศักยภาพด้วยแล้วก็ด้วยความที่รู้สึกว่าเรายังเที่ยวเมืองไทยไม่ครบเลยหลายพื้นที่ที่มันเป็น Amazing แล้วเรายังไม่ได้ไปยังไม่ได้สัมผัสไปแต่ที่เดิมๆเพราะฉะนั้นก่อนที่จะออกไปนำเงินตราไปใช้จ่ายนอกประเทศดูก่อนนะคะว่าเมืองไทยเป็นยังไงโดยเฉพาะหลังโควิดเนี่ยนะคะทุกคนแห่ไปเกาหลีทุกคนแห่ไปญี่ปุ่นจนกระทั่งนักท่องเที่ยวจากเกาหลีญี่ปุ่นมาเมืองไทยไม่ค่อยได้เพราะไม่มีที่นั่งพอที่จะให้เพราะคนไทยแห่ไปเนี่ยนะคะดูก่อนว่าเมืองไทยของเรามันมีอะไรที่ Amazing มากกว่านั้นแล้วคุณไม่ได้ไปแล้วคุณจะเสียดายเวลาเหลืออีกนิดเดียว10 กว่านาทีเองถ้าอย่างนั้นขออนุญาตพักแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวให้คุณกิตตินัยเข้ามาปล่อยของในเบรกที่2ของรายการที่เหลือเชื่อสิว่าเดี๋ยวเขาก็จบรายการเลยที่เขาก็จะบ่นกับฉันอีกว่าเดี๋ยวผมทักทายนิดนึงน้อยจังเลยทักทายคุณจิราทิพย์ชัยนุรัตน์เป็นญาติพี่น้องผมเองอยู่จังหวัดขอนแก่นฟังที่จังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับนะครับแล้วก็มีคุณกิตบอกว่านี่แฟนมันแท้นะคุณลัคนาคุณกิตมาเยอะมากอ่ะวันเนี้ยเป็นมันแท้ตรงไหนรู้ไหมบอกว่าจังหวัดประจวบเนี่ยเขาขึ้นชื่อในเรื่องของสับปะรดจริงๆมีอีกเรื่องเยอะครับที่เราจะต้องคุยกันแล้วก็มีอีกเยอะมากนะคุณกิตนะที่เราอาจจะต้องมาย้อนอดีตกันนะครับว่านี่แหละครับพอเริ่มแก่ตัวไปผมไม่ได้ว่าใครนะ ผมไม่ได้ว่าใครว่าตัวเองบอกตัวเองนะโอเคนะเดี๋ยวเราพักกันสักหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันในช่วงท้ายรายการค่ะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมค่ะเราพักกันแป๊บนึงค่ะมาแล้วพี่ไก่อูกลับมาพร้อมกับแพ็กเกจใหม่ที่จะมาเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจไปเรียนต่อภาษาอังกฤษที่นครดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ประเทศที่มีความปลอดภัยเป็นอันดับต้นๆของโลกด้วยโรงเรียนภาษาคุณภาพระดับ World Class ที่สอนโดยอาจารย์เจ้าของภาษาวีซ่าอนุมัติเร็วขั้นตอนไม่ยุ่งยากค่าใช้จ่ายไม่แพงเริ่มเรียนได้ทุกสัปดาห์ระยะเวลาในการเรียนยืดหยุ่นให้เข้ากับความพร้อมของทุกคนได้ตั้งแต่1 เดือนถึง1 ปีที่สำคัญผู้เรียนยังสามารถทำงานพาร์ทไทม์เพื่อสั่งสมประสบการณ์และเรียนรู้วิถีชีวิตของท้องถิ่นได้นอกจากนี้ทางโปรแกรมยังมีที่พักให้นักศึกษาได้พบปะกับเพื่อนใหม่จากทั่วโลกและมีหลากหลายกิจกรรมให้เลือกสรรสนใจติดต่อ Happy Out Education แนะแนวโดยพี่ไก่อูโทร 0616359597 0616359597
ารถของคุณถูกใช้งานอย่างสมบุกสมบันทั้งทางเรียบทางวิบากเราขอแนะนำตัวช่วยเพิ่มสมรรถนะพร้อมยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ด้วยเวลลอยแอสตรา 5,000 เซมิซินเทติก SAE 15W40 กระป๋องสีทองน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์มัลติเกรดคุณภาพสูงผนวกกับน้ำมันแร่ชนิดพิเศษที่จะช่วยป้องกันสนิมประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์สะอาดมีฟิล์มน้ำมันทนความร้อนแม้สตาร์ทรถที่อุณหภูมิต่ำพร้อมปกป้องเครื่องยนต์ดีเซลจากการใช้งานหนักเหมาะกับเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นใหม่ Common Rail และ Super Common Rail เวลลอยแอสตรา 5,000 กระป๋องสีทองครบจบในหนึ่งเดียวเวลลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลายลับคมธุรกิจคุยเรื่องใกล้ตัวเศรษฐกิจธุรกิจเกาะติดโลกดิจิทัลลับคมความคิดปิดจุดอ่อนให้ธุรกิจพิชิตคู่แข่งกับ CEO นักกลยุทธ์และนักการตลาดทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาดำเนินรายการโดยดร.นงนาถ ผ่านวิไลติดตามฟังชมแชทผ่าน 5 แพลตฟอร์มคลื่น 90.5 FM Facebook Live เพจมิติข่าว 90.5 เพจลับคมธุรกิจออนไลน์ที่ smartbomb.co.th และแอปพลิเคชัน Smart Bomb Radio มิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเหลี่ยมมุมของความจริงสนับสนุนโดย น้ำมันเครื่องเวลลอย ลื่นเหลือล้นทนเหลือหลายรายการพอกล้าธุรกิจโดยลัคนาสุริยงค์มีเวลาอยู่อีกสักประมาณ 13-14 นาทีนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมต้อนรับเข้ามาสู่เบรกที่2ของรายการพอกล้าธุรกิจนะคะวันนี้เรียนเชิญคุณกิตตินัย ชัยนุรัตน์มาร่วมพูดคุยกันเพราะว่าเห็นบอกว่าอยู่ใกล้ๆแถวนี้แล้วก็เมื่อคืนไปย่านเยาวราชมาด้วยดิฉันยังจะอยู่ในช่วงของควันหลงกับเทศกาลตรุษจีนอย่างที่บอกไว้เมื่อวานนี้นะคะว่าเป็นเทศกาลเริ่มต้นของการท่องเที่ยวไทยอย่างเป็นทางการที่เราจะพยายามมีเทศกาลสำหรับประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาสู่ประเทศไทยของเราให้ได้มากที่สุดเริ่มต้นกันที่เทศกาลตรุษจีนและเผอิญว่าตรุษจีนปีนี้มาไวมากๆเลยนะคะก็คืออยู่ในช่วงยังไม่ถึงปลายเดือนมกราคมซะทีเดียวเนี่ยนะคะและในฐานะที่คุณกิตตินัยเขาก็ได้มาซุ่มใช้ชีวิตเป็นหนุ่มชาวกรุงอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ได้เห็นสิ่งต่างๆเนี่ยในทัศนะของคนที่นอกเหนือจากดิฉันเองเนี่ยก็จะให้คุณกิตตินัยเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่าสิ่งที่สัมผัสได้มันคืออะไรแล้วการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยตั้งเป้าหมายไว้อย่างนี้นะคะว่าเทศกาลเฉพาะตรุษจีนเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนที่ราชบุรีซึ่งเขามีหลายวันนะอย่างที่เรียนคุณผู้ฟังคุณผู้ชมมาเมื่อวานนี้นะคะตรุษจีนเยาวราชที่ท่านนายกรัฐมนตรีไปเปิดงานมีงานกันหลายวันตามมาด้วยตรุษจีนที่ราชบุรีก่อนเนี่ยนะคะแล้วก็มาตรุษจีนที่เยาวราชมี2วันนะคะก็คือวันที่22กับ23มกราคมนะคะตรุษจีนหลังจากนี้จะเป็นตรุษจีนที่นครสวรรค์ตรุษจีนปากน้ำโพนะคะก็จะมีน่าจะจนถึงวันนี้หรือวันที่25เนี่ยและตรุษจีนที่4จะเป็นตรุษจีนที่ปิดท้ายในช่วงปลายเดือนเลยมาที่หลังคนอื่นเขาเลยก็คือตรุษจีนที่ภูเก็ตตรุษจีนใหญ่ๆ4ที่นี้กับที่ทททเขาสนับสนุนนะแล้วก็ตรุษจีนทั้งหมดในเทศกาลเนี้ยซึ่งจีนเขาอนุญาตให้คนจีนเดินทางออกนอกประเทศได้ตั้งแต่เมื่อวันที่8มกราคมวันที่9เนี่ยวันรุ่งขึ้นชาวจีนเดินทางมาประเทศไทยกันแยะนะคะก็ถือได้ว่าเป็นเทศกาลที่เราหวังว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจทททตั้งเป้าว่าเฉพาะตรุษจีนอย่างเดียวเนี่ยจะมีรายได้อยู่ที่ 2.1 หมื่นล้านบาทถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมันก็มีโอกาสเป็นไปได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีมุมมองที่คุณกิตตินัยไปสัมผัสแล้วก็อยากจะนำมาเล่าสู่กันฟังดิฉันจะได้พักเสียงด้วยนะคะรู้สึกว่าวัน2วันเนี่ยดิฉันไอคอกแคกแล้วก็เมื่อสักครู่ระหว่างพักก็ไอยกใหญ่เลยเนี่ยนะคะเชิญคุณกิตตินัยประมาณ10นาทีดิฉันจะพยายามไม่แทรกเวลาน้อยมากครับเวลาน้อยมากก็ถือเป็นความที่โชคดีเราอยู่ประเทศไทยนะครับเราโชคดีมากนะครับในต้องบอกว่าเกือบจะทุกเรื่องนะหลายๆเรื่องนะครับแล้วก็แม้กระทั่งใกล้ตัวเลย
ที่เพิ่งสดๆร้อนๆก็คือในเรื่องของช่วงเรื่องของโรคโควิดที่ผ่านมาเนี่ยหลายประเทศเขาก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่เลยนะอย่างประเทศจีนนะครับเขาก็ยังล้มลุกคลุกคลานอยู่เลยกว่าเขาจะเปิดประเทศได้กว่าเขาจะให้นักท่องเที่ยวออกมาได้ก็ยังไม่ได้100%เต็มนะครับแต่ต้องบอกว่าคือประเทศไทยเราเนี่ยมันมีความโชคดีหลังจากที่ผ่านสถานการณ์อันย่ำแย่มาแล้วเนี่ยคือเราลุกขึ้นได้เร็วแม้กระทั่งในช่วงของระยะเวลาที่เรากำลังอยู่ในช่วงของสถานการณ์ที่ขับขันเนี่ยเราก็ปรับตัวได้เร็วนะชื่นชมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐเองนะครับที่แบบเข้มแข็งอ่ะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเราทุกคนอ่ะคือที่เรารู้จักที่จะป้องกันอ่ะแม้กระทั่งทุกวันนี้ผมเดินไปไหนนะคือยัง 99.9% คนทุกคนยังมีมาตรการที่รัดกุมอยู่ก็คือสวมหน้ากากอนามัยตรงนี้แหละเรามองอนาคตไว้ตั้งนานแล้วแหละคือแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็คือก่อนที่จะมีโรคโควิดที่ซ้ำไปว่าผมมองว่าอนาคตประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยอาจจะต้องสวมหน้ากากอนามัยกันผมมองไปถึงอนาคตข้างหน้าด้วยซ้ำไปว่าคนเราทุกคนอาจจะต้องพกออกซิเจนส่วนตัวด้วยซ้ำไปแล้วก็คิดมาก่อนที่จะมีบริษัทเขาผลิตขึ้นมาจริงๆด้วยแล้วก็มีผลิตออกมาจริงๆด้วยแต่ถามว่าทุกวันนี้ออกซิเจนเนี่ยโอเคเรายังหายใจได้อยู่นะครับยังปกติอยู่แต่ต่อไปผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนเราทุกคนอาจจะต้องพกออกซิเจนบริสุทธิ์เนี่ยหรือว่าออโซนบริสุทธิ์เนี่ยส่วนตัวหาซื้อแล้วก็เวลาเราหายใจติดขัดทีนะครับมาเจอฝุ่น PM 2.5 ทีนะครับหรือว่าเจอสภาพอากาศที่แย่ๆแล้วก็หายใจไม่ออกอาจจะต้องมากดกระป๋องฟืดเข้าไปเหมือนคนที่เป็นโรคหืดหอบประมาณนั้นผมมองว่าเป็นอย่างนี้แน่นอนแต่ว่าโอเคมาพูดในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวผมถึงบอกว่าเราโชคดีประเทศไทยเราโชคดีพอเปิดประเทศเสร็จนะครับภาคการท่องเที่ยวเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยคือเน้นในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวเพราะว่าเม็ดเงินแต่ละปีเนี่ยเราได้จากภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเยอะมากนะครับเป็นความโชคดีที่ประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นภูมิภาคต่างๆเนี่ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องบอกว่าติดอันดับโลกนะครับมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยเอเชียยุโรปนะครับมาเที่ยวเนี่ยมาแล้วก็มาใช้ชีวิตนำเม็ดเงินนำเงินเนี่ยมาทุ่มให้กับประเทศไทยเนี่ยมากมายมหาศาลถึงแม้ว่าค่าเงินบาทของเรานะมันจะอ่อนกว่าหลายๆประเทศก็ตามแต่ว่าเราก็ยังได้รับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศเนี่ยเยอะแล้วก็แน่นอนว่า GDP เนี่ยมันพุ่งสูงมากในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวล่าสุดแน่นอนเลยว่ามีการออกมาบอกนะครับว่าประเทศไทยจากเว็บไซต์หนึ่งนะครับเว็บไซต์ของโลกเนี่ยบอกว่าประเทศไทยเนี่ยติดอันดับในเรื่องของการท่องเที่ยวต้น20อันดับเลยนะว่าเป็นสถานที่ที่น่าเที่ยวมากที่สุดแล้วก็คนต่างชาติเนี่ยนิยมที่จะมาเที่ยวในไตรมาสนี้นะในหลังจากช่วงสถานการณ์ของโควิดนี้นะคือภูมิใจเราอยู่ในเมืองไทยเราภูมิใจเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารการกินสถานที่ท่องเที่ยวสภาพอากาศที่คนโซนยุโรปเนี่ยเขาหนาวแล้วมาประเทศไทยมันเป็นเขตเมืองร้อนมันเป็นเอเชียเขตเมืองร้อนแล้วเขาก็ชอบสิเขาชอบที่จะถอดเสื้อผ้าอยู่ตามริมชายหาดเห็นไหมก็เป็นตกใจเลยคำว่าถอดเสื้อผ้านะครับใส่ชุดว่ายน้ำอาบแดดผู้ชายก็ถอดเสื้อผ้าไงผู้ชายก็ต้องใส่กางเกงว่ายน้ำจ้ะหนึ่งตัวก็ยังดีนะโอเคก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเรายังอุดมสมบูรณ์อยู่ภาคใต้ก็มีทะเลภาคเหนือก็มีภูเขานะครับแล้วก็ภาคอีสานก็มีวัฒนธรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมพื้นถิ่นแต่ละพื้นที่ภาคกลางเราก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานครเห็นไหมครับก็จะมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวกันในเต็มทุกรูปแบบ12เดือนมีเรื่องของการท่องเที่ยวทั้ง12เดือนหาที่ไหนแล้วนะครับก็ขึ้นอยู่ทั้งนั้นแล้วขึ้นอยู่กับในเรื่องของนโยบายและก็โครงการต่างๆนะครับของผู้บริหารด้วยแต่ว่าต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้คุณลัคนาท่านผู้ชมครับผมไปเที่ยวเยาวราชเอาดีๆนะแค่5นาทีนะคุณทักด้วยนะไม่งั้นนะครับเวลาผมจะน้อยมากนะที่เวลาจะพูดในรายการเนี่ยเนื้อมันเยอะน้ำมันก็เยอะมากนะครับเพราะว่าผมจะต้องชอบทานก๋วยเตี๋ยวไม่ชอบทานแห้งไงมันจะต้องมาน้ำด้วยเพราะมันจะอิ่มท้องไงนะใจความสำคัญมันอยู่ที่น้ำนี่แหละความสนุกบนสนามอยู่ที่น้ำนี่แหละเห็นไหมจ้ะ5นาที
เมื่อคืนเนี่ยผมไปโอ้โหแน่นมากคนเยอะมากคึกคักมากถึงแม้ว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนนะมันหมดแล้วนะเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับคืนสุดท้ายแต่ว่าเยาวราชยังมีไฟที่สวยสดงดงามครับใครไม่ได้ไปทีไปครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เห็นสิงโตอาจจะไม่ได้เห็นมังกรนะครับมาอำนวยอวยพรร่ำรวยมั่งมีสีสุขมาให้กับท่านผู้ชมนะได้ที่นักท่องเที่ยวนะที่ได้ไปเที่ยวกันในงานนะครับเมื่อคืนนี้ครับสิงโตนะครับมังกรมาจากไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครสวรรค์เขาต้นแบบดั้งเดิมโอ้โหใช่มาเลยครับมาจากนครสวรรค์นะครับแล้วก็เดี๋ยวไปยิ่งใหญ่กันต่อที่จังหวัดนครสวรรค์นะแล้วก็คณะต่างๆนะครับของฝั่งธนนะครับคณะต่างๆไม่ว่าจะเป็นการคณะที่เชิดสิงโตเชิดมังกรนะครับของฝั่งธนทั้งสองที่นะครับมาเอานำสิงโตนำมังกรมานะครับมาโชว์การแสดงนะครับขึ้นบนเสาสูงนะครับนำสิงโตนำมังกรนะครับขึ้นไปเล่นกายกรรมกันไปเล่นผาดโผนกันได้รับคำชื่นชมแล้วก็เสียงปรบมือจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นอย่างดีมีเขาเรียกว่าผสมผสานไปนะครับกับหนึ่งกายกรรมผาดโผนนะครับการแสดงแล้วก็มีพลุนะครับก็ไปผสมผสานกับในเรื่องของการแสดงนะครับให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยทุกคนชื่นชอบและประทับใจเป็นอย่างมากในเรื่องของการจัดงานในช่วงของเทศกาลตรุษจีนในพื้นที่เยาวราชสำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของอาหารเยอะมากคุณลัคนาตลอดของภาคฝั่งเนี่ยแล้วก็เป็นแนวทางยาวเลยนะนักท่องเที่ยวคือเดินกระเบียดกระเสียดอ่ะเดินกันแน่นมากก็ต้องบอกว่าปีนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็สมบูรณ์แบบจริงๆก็ชื่นชมนะครับผู้ประกอบการธุรกิจนะครับต้องบอกว่าจัดงานปีนี้เนี่ยเขาจัดงานได้เต็มสำเร็จแล้วก็เต็มแบบเต็มfull optionจริงๆคือเขาคาดการณ์เมื่อวานนี้คุณลัคนาก็พูดไปแล้วว่าในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวในช่วงของเทศกาลตรุษจีนเนี่ยเขาได้ตั้งเป้าไว้ 2.1 หมื่นล้านบาทนะในช่วงของเทศกาลตรุษจีนเนี่ยได้ไม่ได้แบบไหนอย่างไรก็ต้องมาตรวจสอบต้องมาเช็คกันดูอีกทีนึกว่าได้จริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้าสมมุติว่าภาพอย่างที่เห็นเมื่อคืนนะก็น่าจะเป็นไปได้นะแต่ว่าผมมองว่าสำหรับส่วนตัวผมเองนะคุณลัคนานะท่านผู้ชมนะครับผมมองว่าช่วงของเทศกาลตรุษจีนเนี่ยก็ถึงแม้ว่าจะเป็นถือปฏิบัติมาแค่3 วันนะวันจ่ายวันไหว้วันเที่ยวผมมองว่ามันน้อยไปนิดนะในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวอย่างนี้ครับยิ่งเยาวราชแค่2 วันเนี่ยมันดูน้อยมากสำหรับการท่องเที่ยวแต่ว่าถ้าดูสำหรับคนที่เขาเป็นชาวบ้านร้านถิ่นแถวนั้นเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยพอแล้วเพราะว่าอาจจะทำมาหากินไม่ได้ตามปกติแต่คนทำมาหากินที่ไปจากข้างนอกจากย่านนั้นนะหึมเลยด้วยใช่ไหมคุณคือต้องบอกว่าไม่รู้สิผมอาจจะเป็นความคิดที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยมันก็ควรที่จะต้องก็ต่อยอดเพิ่มสิอาจจะขยับเพิ่มเป็นอีกวันนึงอะไรเงี้ยหรือว่าเพิ่มไปเรื่อยๆปีหน้าก็อาจจะดูเช็คดูว่าพี่น้องประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีไหมถ้าให้การตอบรับแล้วก็ทุกคนมีเสียงไปในทิศทางเดียวกันเสียงค้านที่มันน้อยกว่าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเพิ่มระยะเวลาคือผมมองว่าเทศกาลตรุษจีนเนี่ยคือมันยังน้อยมากนะครับปีนี้ต้องบอกว่าที่เยาวราชเขาจัดอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะมีการเชิญนักท่องเขาเรียกว่าอะไรนะดารานักแสดงนะครับรุ่นเก่ารุ่นเดอะเลยนะครับเยินต้าหัวกับพี่หมีเสียพี่หมีเสียนะครับหนูยังสวยอยู่เลยพี่เยินต้าหัวก็ยังเฟิร์มนะหุ่นยังดีนะก็มาเป็นเขาเรียกว่ามาเป็นดารารับเชิญมาเป็นแขกรับเชิญนะครับเพื่อที่จะมาให้คนไทยนะครับชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่ของเยาวราชเนี่ยเขาได้สัมผัสกับกลิ่นอายนะคนจีนจริงๆนะครับก็พิธีเปิดก็ยิ่งใหญ่อลังการนะแล้วก็มีการแสดงนะครับต้องบอกว่าสำเร็จลุล่วงแล้วก็สิ่งที่ต้องบอกว่าไม่ติก็ไม่ได้นะก็อยากให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับว่าถนนเยาวราชน่ะสภาพเนี่ยคือผมมองแล้วว่าผมไปสัมผัสจริงๆแล้วเนี่ยคือความแออัดเนี่ยโดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลเนี่ยคนมันกระเบียดกระเสียดอยู่แล้วแต่เมื่อคืนเชื่อไหมครับท่านผู้ชมครับคุณลัคนารถผมเห็นถึงปัญหาว่ารถที่มันวิ่งเข้ามาเนี่ยแม่ภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนเนี่ยขอความร่วมมือกันได้ไหมในช่วงของเทศกาล
ทำเป็น เขาไม่ได้ปิดถนนเหรอคุณเขาไม่ได้ปิดถนนเหรอคุณลัคนาเชื่อไหมว่าผมเดินน่ะรถจะชนให้ได้เพราะว่าถึงแม้ว่ารถมันจะไปกันแบบกระจึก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 อยู่แบบนี้นะแต่ว่าเชื่อไหมว่ารถเนี่ยเข้ามากันแออัดมากแล้วคนก็ต้องแบบเบียดอยู่ข้างๆอ่ะร้านขายของที่มันอยู่ของสองฝั่งอ่ะรถที่มันเข้ามาตรงกลางผมก็ไม่อยากจะพูดมากนะแต่ถามว่าคือขอความร่วมมือกันหน่อยได้ไหมถึงแม้ว่าคนที่อยู่ในบ้านตรงนั้นก็อยู่ในบ้านตรงนั้นแต่ว่าขอความร่วมมือในช่วงเทศกาลเนี่ยว่าปิดถนนเป็นถนนคนเดินได้ไหมในช่วงเทศกาลรวมอีกเรื่องก็คือเรื่องของขอทานนะก็ยังเยอะมากเราจะเห็นว่าปริมาณเพิ่มขึ้นเยอะมากอ้าวเวลาหมดเห็นไหมผมบอกแล้วหมดแล้วเกินถ้าอยากจะคุยอะไรต่อเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันแล้วกันนะพรุ่งนี้มาลุ้นกันนะคะขอบพระคุณมากๆคุณกฤษณัยขอบพระคุณคุณผู้ฟังคุณผู้ชมด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมา 11 โมงนะจ๊ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับมิติข่าว 90.5 สะท้อนทุกเรียมมุมของความจริงสนับสนุนโดยน้ำมันเครื่องเวลลอยลื่นเหลือล้นทนเหลือหลาย